ซียนนะครับเป็น IVECO ครับ6x6ติดแบบยางรั่วพร้อมกัน6 เส้นก็ยังมีเลยครับ ต้องกระดึบมาเรื่อยๆครับเมื่อกี้ยางก็รั่วไปเส้นหนึ่งครับถอดปะลิ้นห้อยมานะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยถ้าอากาศร้อนนี่ขึ้นยากกว่านี้นะครับทรายมันจะร่วนนี่ขนาดช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงเช้าด้วยทุกคนดูนะครับไปได้แต่ต้องค่อยๆไปครับขึ้นเขาก็สูงพอสมควรขยับได้ทีละแค่นี้ไปเรื่อยๆทุกคนนี่ก็เป็นคนไทยนะครับ760 7A นะครับขยับได้ประมาณนี้จะเป็นคูณ6ครับมีวินหน้าด้วยมีโซโล่พร้อมเสียภูนะครับเสียภูไดรเวอร์ทรัคเป็นทั้งช่างไฟครับช่างไฟรถยนต์แล้วก็ขับรถเทรลเลอร์ครับมือหนึ่งของบริษัทอย่างนี้ก็เติมแค่ปอนด์เดียวเติมเยอะไม่ได้มันจะใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับกว่าจะขึ้นสุดเลยไก่ย่างก่อนไหมข้าวเหนียวไก่ย่างก่อนไหมตรงล่างกินหน้าจะเป็นเกียร์ ZF นะครับคล้ายๆเกียร์ตบอะครับ
แต่มันจะมีไฮสปีดอยู่เหมือนกันนะครับติดรอบหนึ่งแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูติดหนักเลยวันนี้แต่นี่คือยังพอไปได้ใจเย็นหน่อยรถหัวหน้ามาแล้วนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเละ อย่างนี้ต้องเจอเจฝาแดงสูบเดียวแล้วนี่เจอเจฝาแดงสูบเดียวอะโควต้า ปั่นกระจุยอะรุ่นนั้นอะกระทะใช้มันขอบ20นะครับเป็นกระทะคิ้วครับมีรองคอด้วยเป็นยางในนะครับจุกเลตเดี๋ยวไปดูยางฝั่งนู้นก่อนอยู่ดีหรือเปล่าใช้น้ำมัน2 ถังนะครับวิ่งทะเลทรายครับใช้น้ำมันเยอะหน่อยปั๊มข้างทางไม่มีปั่นลูกเดียวครับลูกที่สังเกตการอยู่ข้างบนน่ะ
ไหมเนาะเนี่ยถ้ารถมันไม่ค่อยไปนะสังเกตสายตรงด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นกองเลยครับปัดมาไว้ตัวมันเริ่มชันแล้วมันก็เริ่มดึง